ในปัจจุบันการวัดองค์ประกอบร่างกายเริ่มเป็นที่แพร่หลายแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าการวัดองค์ประกอบร่างกายคืออะไรเราจะมาหาคำตอบจากคลิปนี้กันค่ะองค์ประกอบของร่างกายคืออะไรประกอบด้วยอะไรบ้างองค์ประกอบของร่างกายหมายถึงปริมาณไขมันกล้ามเนื้อโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆประกอบกันขึ้นเป็นร่างกายของมนุษย์สัดส่วนขององค์ประกอบร่างกายจะถูกคงสภาพไว้เป็นอย่างดีในร่างกายของคนที่มีสุขภาพดีแต่หากความสมดุลขององค์ประกอบร่างกายเสียไปก็จะทำให้เกิดภาวะโรคอ้วนโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงโรคหลอดเลือดสมองโรคกระดูกพรุนโรคขาดสารอาหารและโรคอื่นๆโครงสร้างพื้นฐานร่างกายมีน้ำอยู่2 ใน 3 ส่วนปริมาณรวมของน้ำในร่างกายประกอบด้วยน้ำภายในเซลล์และน้ำภายนอกเซลล์ซึ่งมีการควบคุมให้อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมน้ำและโปรตีนในร่างกายเป็นส่วนประกอบหลักของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมีบทบาทสำคัญในกระบวนการเผาผลาญในร่างกายซึ่งกล้ามเนื้อจะรวมกับแร่ธาตุต่างๆเพื่อสร้างเป็นมวลไร้ไขมันร่างกายประกอบด้วยไขมันและมวลไร้ไขมันเช่นน้ำกล้ามเนื้อแร่ธาตุในกระดูกไขมันในร่างกายจะสะสมอยู่ใต้ผิวหนังและอยู่ระหว่างอวัยวะในช่องท้องเป็นพลังงานสำรองให้ร่างกายทำงานได้ตามปกติเมื่อร่างกายได้รับอาหารไม่เพียงพอแต่หากมีไขมันมากเกินไปก็จะเป็นสาเหตุของการก่อโรคต่างๆได้การวัดองค์ประกอบร่างกายมีวิธีใดบ้างการวัดองค์ประกอบร่างกายมีหลายวิธี เช่น การชั่งน้ำหนักหรือการคำนวณค่าดัชนีมวลกาย การหนีบวัดความหนาของชั้นไขมัน การวัดเส้นรอบเอว การชั่งน้ำหนักใต้น้ำ การใช้เครื่องเด็กซ่า การใช้เครื่อง BIA เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมีหลักการทำงานอย่างไร BIA ย่อมาจาก Bioelectrical Impedance Analysisใช้หลักการวัดแรงต้านทานหรือความต้านทานไฟฟ้าทางชีวภาพของร่างกายเมื่อกระแสไฟฟ้าที่มีแรงดันคงที่ไหลผ่านร่างกายและผ่านไปยังส่วนประกอบต่างๆเป็นวิธีวัดองค์ประกอบร่างกายที่สะดวกรวดเร็วปลอดภัยและไม่ทำให้เจ็บเซลล์ไขมันที่รวมกันเป็นไขมันจะมีปริมาณน้ำน้อยไม่สามารถไหลเวียนได้ดีจึงมีค่าความต้านทานไฟฟ้าสูงเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหากไขมันมีปริมาณมากค่าความต้านทานไฟฟ้าก็ยิ่งสูงขึ้นในทางตรงกันข้ามกล้ามเนื้อที่มีน้ำมากกว่าไขมันเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านกล้ามเนื้อจะไม่มีความต้านทานใดๆเกิดขึ้นเมื่อได้ความต้านทานออกมาตัวเครื่องจะนำไปประมวลผลร่วมกับข้อมูลเช่นส่วนสูงน้ำหนักเพศอายุออกมาเป็นองค์ประกอบของร่างกายให้ได้ทราบค่ะแตกต่างจากเครื่องที่ใช้ตามบ้านอย่างไรเครื่องที่ใช้ในโรงพยาบาลเป็นประเภท professional useจะมีจำนวนคลื่นความถี่ไฟฟ้าทั้งสูงและต่ำร่วมกัน 3-6 คลื่นซึ่งจะมีความแม่นยำมากกว่าเครื่องที่ใช้ตามบ้านที่ใช้เพียง 1-2 คลื่นความถี่เครื่องที่ใช้ในโรงพยาบาลจะวัดผ่านมือ4จุดและเท้า4จุดทำให้วัดค่าครบทุกส่วนมากกว่าวัดผ่านแค่ทางมืออย่างเดียว4จุดหรือวัดค่าผ่านเท้าอย่างเดียว4จุดในด้านการเก็บข้อมูลเครื่องที่ใช้ในโรงพยาบาลเก็บข้อมูลได้ปริมาณมากกว่าเครื่องที่ใช้ตามบ้านค่ะเครื่องที่โรงพยาบาลใช้คลื่นความถี่3ความถี่เป็นทั้งความถี่ต่ำและความถี่สูงซึ่งคลื่นความถี่มากขึ้นจะมีความแม่นยำมากขึ้นคลาดเคลื่อนน้อยลงค่าการวัดความแม่นยำสูงถึง 97% โดยเทียบกับเครื่องเด็กซ่าที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นค่าที่ถูกต้องและแม่นยำที่สุดสำหรับการวัดองค์ประกอบของร่างกายในปัจจุบันและที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนมีการสอบเทียบเครื่องมือตามมาตรฐานด้วยค่ะเปรียบเทียบเครื่อง BIA กับเครื่องเด็กซ่าเครื่อง BIA เป็นคลื่นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆในขณะที่เครื่องเด็กซ่าเป็นรังสี X พลังงานต่ำทั้ง2แบบมีความปลอดภัยค่าใช้จ่ายในการตรวจด้วยเครื่อง BIA ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยแต่เครื่องเด็กซ่าอาจราคาสูงกว่านั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับโรงพยาบาลด้วยค่ะสามารถวัดค่าน้ำหนักค่าดัชนีมวลกายน้ำในร่างกายโปรตีนปริมาณแร่ธาตุในกระดูกมวลไร้ไขมันกล้ามเนื้อในร่างกายไขมันในร่างกายมวลกล้ามเนื้อแบบแยกส่วนมวลไขมันแบบแยกส่วนอายุร่างกายระดับไขมันในช่องท้องพลังงานที่ร่างกายต้องการต่อวันอัตราการเผาผลาญแนวทางการควบคุมน้ำหนักต้องมีอายุส่วนสูงและน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะวัดเครื่องนี้ได้
สามารถวัดได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุที่สามารถยืนได้ โดยมีส่วนสูง 50-220 เซนติเมตร และน้ำหนัก 10-200 กิโลกรัม ทำไมจึงควรตรวจองค์ประกอบของร่างกาย เพราะเราไม่สามารถดูด้วยตาเปล่าได้ว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั้นมีไขมันส่วนเกินหรือมีมวลกล้ามเนื้อมากกรณีที่น้ำหนักลดอาจจะเป็นน้ำกล้ามเนื้อแทนที่ไขมันจะลดลงไปการตรวจวัดองค์ประกอบของร่างกายจะทำให้เรารู้ว่ามีส่วนไหนที่ขาดและมีส่วนไหนที่เกินอยู่ผลวิเคราะห์ที่ได้ทำให้เราวางแผนการให้คำแนะนำการบริโภคอาหารและการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้ค่ะใช้เวลาในการตรวจนานไหมเครื่องใช้เวลาวัดผลเพียง1 นาทีแต่ยังไม่รวมเวลาที่ใช้ในการอ่านผลและให้คำแนะนำซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลค่ะก่อนมาตรวจควรเตรียมตัวอย่างไรเพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องแม่นยำการรับประทานอาหารและเครื่องดื่มควรตรวจวัดขณะท้องว่างหรือหลังรับประทานอาหารประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่จำเป็นต้องงดน้ำสามารถดื่มน้ำ2 แก้วก่อนวัด2 ชั่วโมงเนื่องจากหากปริมาณน้ำในร่างกายเปลี่ยนไปจะมีผลต่อการอ่านค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเช่นดื่มน้ำมากเกินไปเกิดภาวะน้ำเกินทำให้เพิ่มสื่อนำและลดค่าความต้านทานไฟฟ้าหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือยาขับปัสสาวะก่อนทำการตรวจวัดอย่างน้อย4 ชั่วโมงงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนวัดผล24 ชั่วโมงสวมเสื้อผ้าชุดที่มีน้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และนำเครื่องประดับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่มีน้ำหนักมากออกจากร่างกายก่อนหากปวดปัสสาวะควรถ่ายปัสสาวะก่อนประมาณ30 นาทีก่อนการตรวจวัดผลหากมีการออกกำลังกายอย่างหนักอบซาวน่าหรือกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายสูญเสียเหงื่อเป็นจำนวนมากอาจเกิดภาวะขาดน้ำทำให้ผลที่ได้ไม่เที่ยงตรงควรตรวจหลังจากทำกิจกรรมประมาณ3 ชั่วโมงหรือตรวจวัดก่อนทำกิจกรรมเหล่านี้นำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดวางห่างจากเครื่องแนะนำให้ตรวจใกล้เคียงกับเวลาเดิมรวมทั้งปริมาณอาหารเวลาในการกินกิจกรรมที่ทำคงเดิมผลที่ได้จึงจะนำมาประเมินการเปลี่ยนแปลงขององค์ประกอบในร่างกายได้วิธีการใช้งานเจ้าหน้าที่จะคอยแนะนำวิธีการใช้งานให้ดังนี้ถอดรองเท้าถุงเท้าหรือถุงน่องเช็ดเหงื่อหรือสิ่งสกปรกออกจากเท้าวางเท้าบนแผ่นอิเล็กโทรดทั้ง4 จุดล้างมือให้สะอาดก่อนจับด้ามอิเล็กโทรดกำด้ามจับขั้วอิเล็กโทรด4 จุดด้วยนิ้วและฝ่ามือทั้ง2 ข้างจับให้พอดีไม่หลวมเกินไปแล้วยืดแขนตรงทั้ง2 ข้างยกแขนทำมุม 30-45 องศาเพื่อไม่ให้ท่อนแขนสัมผัสกับลำตัวกดปุ่มด้วยนิ้วโป้งประมาณ2 วินาทีแล้วปล่อยเมื่อเครื่องเริ่มทำงานโดยให้ยืนท่าเดิมห้ามพูดคุยหรือเคลื่อนไหวร่างกายจนการตรวจวัดเสร็จสิ้นเนื่องจากเครื่องมีความไวต่อการเคลื่อนไหวอาจทำให้ได้ผลไม่เที่ยงตรงเครื่องนี้ไม่เหมาะกับใครเครื่องนี้ไม่เหมาะกับหญิงตั้งครรภ์หรือสวมใส่อุปกรณ์เพื่อรักษาภาวะมีบุตรยากผู้ที่ได้รับการผ่าตัดใส่เหล็กหรือโลหะในร่างกายเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจอุปกรณ์ทางการแพทย์แบบฝังในเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพเนื่องจากกระแสไฟฟ้าขนาดเล็กสามารถไหลสู่ร่างกายได้อาจทำให้อุปกรณ์ทางการแพทย์ผิดปกติและเกิดอันตรายต่อชีวิตได้ผู้ที่มีร่างกายไม่ปกติเช่นพิการแคะแกนความถี่ในการตรวจวัดคือเท่าไหร่แนะนำให้ตรวจปีละ1 ครั้งเช่นตรวจสุขภาพประจำปีและสามารถเพิ่มความถี่ในการตรวจเช่นทุก1 เดือน3 เดือนหรือ6 เดือนค่ะประโยชน์ที่ได้จากการตรวจด้วยเครื่อง BIA การตรวจด้วยเครื่อง BIA ใช้ในการติดตามผลสำเร็จของการลดน้ำหนักหรือการออกกำลังกายโดยเราจะดูผลว่าให้มวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมวลไขมันลดลงโดยที่เราไม่ต้องสนใจน้ำหนักตัวเลยก็ได้ทำให้รู้ปริมาณกล้ามเนื้อไขมันแร่ธาตุในกระดูกและน้ำในร่างกายนอกจากนี้ยังได้รับคำแนะนำในการปรับพฤติกรรมด้านการบริโภคอาหารการดื่มน้ำและการออกกำลังกายทำให้เราวางแผนการดูแลสุขภาพได้อย่างเหมาะสมหากสนใจตรวจวัดองค์ประกอบของร่างกายด้วยเครื่อง BIA สามารถติดต่อได้ตามช่องทางเหล่านี้เลยค่ะ